หลายคนอาจจะเคยจินตนาการถึงโลกการเงินนะครับว่ามันคือสถานที่ที่แบบทุกงานถูกควบคุมด้วยสมการคณิตศาสตร์สุดล้อ่ะฮะมีคอมพิวเตอร์ความเร็วสูง ตัวเลขบนหน้าจอวิ่งกับพริบตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะำใช่เลยครับ แต่ว่าเชื่อไหมครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลไกทางการเงินที่มันซับซ้อนระดับโลก กลับสามารถพังทลายลงได้ด้วยเหตุผลทางกายภาพที่แบบแสนจะธรรมดาเลยครับ ก็คือการที่เราไม่มีพื้นที่เหลือให้เก็บของแล้วนั่นเองค่ะ ถูกต้องครับ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในหัวข้อที่เรียกกันว่า มหากาพย์คอนเทงโกครับ อือฮึมันคือปรากฏการณ์ที่ราคาน้ำมันในอนาคตเนี่ยกลับแพงกว่าปัจจุบันอย่างผิดปกติครับ ซึ่งความผิดปกตินี้เองมันได้นำไปสู่ทั้งเกมล่าสมบัติมูลค่ามหาศาลกลางมหาสมุทรและก็วิกฤตการณ์ช็อกโลก ที่ราคาน้ำมันดิ่งลงจนติดลบแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ เป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทฤษฎีบนหน้ากระดาษนะคะ แต่ภาพที่เกิดขึ้นจริงมันยิ่งใหญ่แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆเลย ใช่ครับ คือถ้าเราดูจากข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์จากวานิชธนกิจชั้นนำงานวิจัยเชิงวิชาการเกี่ยวกับโครงสร้างราคาน้ำมันดิบ WTI ครับ ไปจนถึงรายงานสถานการณ์ตลาดที่น่าสนใจมากๆจากทั้งทาง CME Group แล้วก็ชาว Schwab ด้วยนะคะ อือฮึ เราจะเห็นเลยค่ะว่าจุดเชื่อมโยงของเรื่องนี้เนี่ยมันคือการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างโมเดลทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัดกับโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพที่มีขีดจำกัดค่ะ ใช่เลยครับ คือผมเพิ่งอ่านรายงานของชาว Swap ที่เรานำมาเป็นข้อมูลอ้างอิง แล้วก็แบบต้องทึ่งกับตัวเลขเม็ดเงินระดับพันล้านดอลลาร์ที่ถูกสร้างขึ้นจากปรากฏการณ์นี้เลยครับ โหตัวเลขมหาศาลมากจริงๆค่ะภารกิจของเราในวันนี้ครับ ก็คือการถอดรหัสกลไกเบื้องหลังที่ว่านั้น เราจะมาดูกันว่าความล้มเหลวเชิงระบบมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะสกัดบทเรียนเรื่องการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้เป็นกรอบป้องกันการลงทุนของผู้ฟังทุกท่านครับ ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนดีไหมคะ ดีครับ เอาล่ะเพื่อให้เห็นภาพตรงกันเนี่ยช่วยปูพื้นฐานให้เราหน่อยครับว่าในสภาวะตลาดปกติ ราคาน้ำมันมันควรจะเป็นลักษณะไหนครับ ได้ค่ะ คือในสภาวะปกติของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันเนี่ยเราจะเรียกมันว่าสภาวะ backwardation ค่ะ อ๋อ backwardation ใช่ค่ะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ราคาน้ำมันสำหรับการส่งมอบทันที หรือที่เราเรียกว่า spot price เนี่ยจะมีราคาแพงกว่าราคาน้ำมันที่มีกำหนดส่งมอบในอนาคตค่ะ อ้าวเดี๋ยวนะครับ ค่ะ ถ้าผมรู้ว่าปีหน้าน้ำมันจะราคาถูกลงเนี่ยทำไมผมไม่รอซื้อปีหน้าล่ะครับทำไมผมถึงต้องยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อซื้อน้ำมันในวันนี้ด้วย เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นเจ้าของโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่นะคะ ครับผม เครื่องจักรของคุณเนี่ยต้องเดินเครื่องตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าน้ำมันขาดมือ โรงกลั่นต้องหยุดชะงัก มูลค่าความเสียหายและต้นทุนในการเริ่มเดินเครื่องใหม่มันมหาศาลมากๆเลยนะคะ อ๋อ แปลว่าหยุดไม่ได้เลย ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเนี่ยโรงกลั่นจึงยอมจ่ายพรีเมียมหรือก็คือยอมจ่ายแพงกว่าในวันนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีน้ำมันดิบอยู่ในมือแน่ๆค่ะ อ่ะฮะ เข้าใจแล้วครับ ความอุ่นใจตรงนี้ล่ะค่ะที่ในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า ผลประโยชน์แฝงจากการถือครองสินทรัพย์จริงหรือ convenience yield ค่ะ มันคือมูลค่าของความสบายใจที่เครื่องจักรจะไม่หยุดทำงานนั่นเองค่ะ อ๋อ อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ถ้าจะให้ผมลองเปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนเวลาที่เราอยากกินผลไม้ที่แบบเพิ่งออกผลผลิตช่วงต้นฤดูกาลใช่ไหมครับ อือฮึใช่ค่ะ เราก็ยอมจ่ายแพงลิ้วเลยเพื่อซื้อหน้าสวนตั้งแต่วันนี้ แต่ว่าถ้าสั่งจองล่วงหน้าสำหรับปีหน้าเนี่ย ราคาก็จะถูกลง เพราะความอยากมันน้อยลงแล้ว เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจสุดๆ ของเรื่องนี้เนี่ย มันคือสภาวะที่เรียกว่า contango ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องราวเราในวันนี้ครับ เพราะมันคือภาพสะท้อนที่กลับตลับปัดกันอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ สภาวะ contango ก็คือ การที่ราคาส่งมอบในอนาคต กลับแพงกว่าราคาส่งมอบในปัจจุบันค่ะ ถ้าใช้ข้อเปรียบเทียบเรื่องผลไม้เมื่อกี้นะครับ contango ก็คงเปรียบเหมือนวันที่แบบผลผลิตมันล้นทะลักออกมาจากสวน จนไม่มีใครอยากได้ในตอนนี้เลย อ่ะฮะ ทำให้ราคาปัจจุบันถูกมาก ถูกจนแทบจะเหมือนแจกฟรีเลยครับ แต่ถ้าว่าหากเราไปทำสัญญาส่งมอบในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย ราคากลับแพงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ใช่ค่ะ เส้นกราฟราคาฟิวเจอร์สในสภาวะนี้เนี่ย มันจึงชันขึ้นเหมือนเรากำลังเดินขึ้นเขาเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้คำถามคือ ส่วนต่างราคาที่ชันขึ้นนี้ มันอธิบายด้วยหลักการอะไรครับทำไมแบบ
อนาคตถึงแพงกว่าได้ขนาดนั้น กลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้นะคะอธิบายได้ด้วยแบบจำลองที่เรียกว่า cost of carry model ค่ะ อ๋อ ชื่อฟังดูวิชาการมากเลย แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่ต้องไปกางสมการคณิตศาสตร์ให้ปวดหัวค่ะ แค่ทำความเข้าใจหลักการทำงานของมันก็พอ ครับหลักการมันคือยังไงครับ หลักการคือถ้าตลาดกำลังเผชิญภาวะอุปทานล้นตลาดอย่างหนัก น้ำมันล้นโลกจนไม่มีใครอยากได้ convenience yield หรือไอความอุ่นใจที่ต้องมีน้ำมันติดโปรงกลั่นที่เราคุยกันเมื่อกี้ ครับ ปีข้างหน้า เราไม่ได้จ่ายแค่ค่าน้ำมันนะคะ อ้าวแล้วเราต้องจ่ายค่าอะไรอีกครับ เราต้องจ่ายค่าเช่าโกดังสำหรับเก็บน้ำมัน จ่ายค่าประกันภัยเผื่อไฟไหม้หรือรั่วไหล แล้วก็ที่สำคัญคือต้องจ่ายดอกเบี้ยสำหรับเงินทุนที่กู้ยืมมาซื้อน้ำมันก้อนนั้นด้วยค่ะ อ๋อ แปลว่าถ้าผมจะตั้งราคาขายในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย ผมก็ต้องบวกต้นทุนพวกนี้เข้าไปทั้งหมดเลยสิครับ ใช่เลยค่ะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมราคาอนาคตถึงต้องแพงกว่าต้นทุน การจัดเก็บและดอกเบี้ยเหล่านี้เนี่ยมันจะผลักให้ราคาฟิวเจอร์สในอนาคตสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายที่เราต้องแบกรับระหว่างทางค่ะ สรุปก็คือว่าส่วนต่างราคาระหว่างวันนี้กับเดือนข้างหน้าเนี่ยแท้ถึงแล้วมันก็คือค่าเช่าโกดังและดอกเบี้ยที่แฝงอยู่ในราคาฟิวเจอร์สนั่นเอง ถูกต้องค่ะ พอเราเข้าใจตรรกะตรงนี้แล้ว เรื่องราวหลังจากนี้คือจุดที่ทำให้ผมตื่นเต้นมากครับ เพราะในโลกการเงินวานิชธุรกิจยักษ์ใหญ่ แล้วก็กองทุน hedge fund ระดับโลกเนี่ยเขาไม่ได้มองส่วนต่างนี้เป็นแค่ทฤษฎีครับ ใช่ค่ะเขามองเห็นโอกาส เขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดได้อย่างไรครับ ช่วยอธิบายกระบวนการนี้หน่อยครับ สิ่งที่พวกเขาทำนะคะ คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า cash and carry arbitrage ค่ะ ชื่อกลยุทธ์มันฟังดูตรงไปตรงมาดีนะครับ ใช่ค่ะ คือในยามที่ตลาดเกิดภาวะซูเปอร์คอนแทงโกหรือภาวะที่อุปทานล้นตลาดอย่างรุนแรงเนี่ย ส่วนต่างราคาระหว่างปัจจุบันกับอนาคตมันกว้างมากๆค่ะ ครับ กว้างเสียจนแบบเมื่อคำนวณหักลบค่าเช่าพื้นที่เก็บน้ำมัน ค่าประกันภัยและดอกเบี้ยเงินกู้แล้วเนี่ย มันก็ยังเหลือส่วนต่างอีกบานเบอร์เลยค่ะ โอ้ พวกเขาก็เลยทำสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นคือการกวาดซื้อน้ำมันราคาถูกในตลาดสปอตปัจจุบัน แล้วในวินาทีเดียวกันนั้น พวกเขาก็เปิดสัญญาขายล่วงหน้าหรือช็อตฟิวเจอร์สในราคาที่แพงกว่าเพื่อล็อกกำไรส่วนต่างทันทีค่ะ คือแบบซื้อของถูกวันนี้ แล้วก็ทำสัญญาขายของแพงในวันหน้าแบบเป๊ะๆไปเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เงินส่วนต่างที่เหลือหลังจากหักค่าเช่าและค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็คือกำไรสุทธิที่เข้ากระเป๋าเลยค่ะ ฟังดูง่ายจังเลยนะครับ แบบที่ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยเขามองว่ามันแทบจะไร้ความเสี่ยงเลยค่ะ เพราะเรารู้ราคาต้นทุนและราคาขายปลายทางตั้งแต่ระดับวินาทีแรกที่กดทำรายการแล้ว นี่แหละครับ ความอัจฉริยะของการประยุกต์ใช้โมเดลการเงิน และให้เพื่อผู้ฟังทุกท่านเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของเรื่องนี้นะครับ เราขอยกกรณีศึกษาในประวัติศาสตร์ที่ผมว่ามันเหนือจินตนาการมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ น่าสนใจค่ะ ช่วงปีไหนคะ ย้อนกลับไปในช่วงวิกฤตการเงินปี 2008 ถึง 2009 ครับ ตอนนั้นเนี่ยความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกหดตัวอย่างรุนแรงเลย ราคาน้ำมันดิบ WTI ร่วงลงจาก $147 เหลือเพียงราวๆ$41 ต่อบาร์เรลเองครับ โห ร่วงหนักมากนะคะนั่น ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสัญญาล่วงหน้าสำหรับอีก 12 เดือนข้างหน้า กลับมีราคาแพงกว่าถึง$20 ครับ ช่องว่าง$20ต่อบาร์เรลนี่ถือว่ามหาศาลมากเลยนะคะสำหรับนักเก็งกำไร มหาศาลจนทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าเกมล่าสมบัติกลางมหาสมุทรเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นคะ เพราะสิ่งที่ผู้เล่นยักษ์ใหญ่ในตลาดทำก็คือ พวกเขาพากันไปเหมาเช่าเรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์ หรือที่เรียกว่า Super Tankers ระดับ VLCCs ครับกว่า 145 ลำ เอามาจอดลอยลำนิ่งๆ กลางมหาสมุทรทั่วโลกเลย คือไม่ได้เช่าเพื่อขับไปส่งน้ำมันที่ไหนใช่ไหมคะ ไม่เลยครับ เขาเช่ามาทำตัวเป็นคลังสินค้าลอยน้ำหรือ floating storage เพื่อกักเก็บน้ำมันราคาถูกไว้กว่า 100 ถึง 130 ล้านบาร์เรลครับ ซึ่งถ้าเราเจาะลงไปดูตัวเลขต้นทุนจะเห็นเลยนะคะว่ามันคุ้มค่ามาก ใช่ครับ ต้นทุนมันเป็นยังไงครับตอนนั้น คือต้นทุนในการเช่าเรือ VLCC ตอนนั้นเนี่ยตกเพียงวันละ 10,000 ถึง 12,000 ต่อวันเท่านั้นเองค่ะพอเอามาเฉลี่ยเป็นต้นทุนต่อแบเรลแล้วมันต่ำมากๆเมื่อนำมาคำนวณหักลบกับส่วนต่าง$20ที่พวกล็อกกำไรไว้พวกเขาสามารถสร้างส่วนต่างกำไรสุทธิได้สูงถึง 14.50 ถึง 16.00 ต่อบาร์เรลในทีเดียวค่ะ โอ้โห แค่จินตนาการภาพเรือยักษ์145 ลำแต่ละลำแบบจุได้ราว2 ล้านบาร์เรลเนี่ย
จอดเรียงต่อกันยาวกว่า 30 ไมล์ลอยลำนิ่งๆเพียงเพื่อเป็นโกดังกินกำไรส่วนต่างดูสิครับ มันเป็นภาพที่อลังการมากเลยนะคะ ใช่ครับ รายงานที่เรานำมาวิเคราะห์ระบุว่า อุตสาหกรรมการเงินเสกกำไรเข้ากระเป๋าจากดีลนี้ไปกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เป็นตัวเลขที่มหาศาลจริงๆค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอตั้งข้อสังเกตแล้วก็ขอแย้งสักนิดหนึ่ง ได้ค่ะว่ามาเลย ถ้ากลยุทธ์นี้เนี่ยมันสามารถล็อกกำไรได้ตายตัวจากสมการคณิตศาสตร์แบบนี้ แปลว่ามันคือโอกาสทองที่แบบไร้ความเสี่ยงอย่างสิ้นเชิงเลยหรือเปล่าครับ ตราบใดที่คุณมีเงินทุนหนาพอที่จะเหมาเรือได้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องระวังให้มากเลยค่ะ เพราะว่าในกระดาษหรือในหน้าจอเทรดเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นการทำกำไรที่ปราศจากความเสี่ยง หรือ risk free arbitrage ใช่ไหมคะ ครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของสินค้าโภคภัณฑ์ ความเสี่ยงไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ มันแค่ถูกย้ายที่เท่านั้นเอง ย้ายที่ย้ายจากไหนไปไหนครับ มันย้ายจากความเสี่ยงทางการเงิน ที่เกิดจากความผันผวนของราคา ไปสู่ความเสี่ยงทางโครงสร้างพื้นฐานกายภาพค่ะ อ๋อ หมายความว่ายังไงครับเนี่ย พูดให้ชัดก็คือ กลยุทธ์นี้จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณมีสถานที่จัดเก็บน้ำมันทางกายภาพจริงๆ เท่านั้นค่ะ ฮะ ถ้าเป็นแค่นักเก็งกำไรรายย่อย หรือกองทุนที่กดปุ่มซื้อสัญญาล่วงหน้าในคอมพิวเตอร์ เพื่อหวังส่วนต่างราคา แต่กลับไม่มีคลังน้ำมัน หรือไม่ได้เช่าเรือบรรทุกเตรียมไว้รองรับเนี่ย ครับ เมื่อถึงวันหมดอายุสัญญาคุณจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่เลยค่ะ ซึ่งความเสี่ยงเชิงกายภาพนี่แหละ ที่กลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่นำไปสู่วิกฤตการณ์ช็อกโลกในเวลาต่อมา อ๋อ ผมเริ่มเห็นภาพลางๆแล้วครับ คือแบบสมมุติว่าคลังสินค้าบนบกก็เต็ม คลังสินค้าลอยน้ำหรือเรือยักษ์ทั่วโลกก็ถูกจับจองจนหมดเกลี้ยง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลไกการเงินที่มีสภาพคล่องแทบจะไร้ขีดจำกัด สามารถกดซื้อได้เป็นล้านๆบาร์เรลเพียงปลายนิ้วเนี่ยต้องมาพุ่งชนกำแพงความจริงของถังเก็บน้ำมัน ที่มีพื้นที่จำกัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นนำเราเข้าสู่บทเรียนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เลยครับ ใช่ค่ะ และถ้าเราเรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีต วิกฤตการณ์ในเดือนเมษายนปี 2020 เนี่ย คือกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดเลย ของการที่โครงสร้างพื้นฐานกายภาพพังทลายลงภายใต้แรงกดดันทางการเงินค่ะ ตอนนั้นสถานการณ์โลกเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วยทวนความจำให้หน่อยครับ ในช่วงเวลานั้นนะคะ โลกต้องเผชิญกับการล็อกดาวน์จากการระบาดใหญ่ การเดินทางหยุดชะงัก เครื่องบินจอดนิ่งทำให้ความต้องการใช้น้ำมันหายวับไปในอากาศอย่างฉับพลันเลยค่ะ ครับ แถมยังมีสงครามราคาน้ำมัน ที่ทำให้อุปทานยังคงล้นทะลักออกมาไม่หยุดด้วยค่ะ แล้วจุดชี้ชะตาของเรื่องนี้เนี่ยมันไปตกอยู่ที่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เมืองนั้นคือคูชิงในรัฐโอคลาโฮมาสหรัฐอเมริกาค่ะ อ๋อ คูชิง ซึ่งเมืองนี้มีความสำคัญมากนะคะ เพราะมันคือจุดส่งมอบน้ำมันดิบ WTI ทางกายภาพค่ะ ที่นั่นเนี่ยมีเครือข่ายความจุของถังเก็บน้ำมันฝังดินรวมราวๆ 75.8 ล้านบาร์เรล แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับถังเก็บเหล่านั้นครับ ปรากฏว่าในช่วงวิกฤตนั้นอัตราการใช้งานพุ่งทะลุ 80% ไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ซึ่งในทางปฏิบัติของวิศวกรรมการจัดเก็บน้ำมันเนี่ย การแตะระดับนี้ถือว่าถึงจุดสภาวะเต็มความจุถัง หรือที่เรียกว่า tank top scenario แล้วนะคะ เอ้าทำไม 80% ถึงเรียกว่าเต็มแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อพื้นที่ว่างสำหรับการทำงานของปั๊ม การขยายตัวของก๊าซแล้วก็ระบบปฏิบัติการด้วยค่ะ จะเติมให้ปริ่มขอบถังเลยเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดค่ะ โอ้โห พอคลังมันเต็มสนิทแบบนี้ความโกลาหลก็บังเกิดสิครับ ใช่เลยค่ะ เพราะบรรดานักเก็งกำไรแล้วก็เทรดเดอร์ในตลาดการเงินที่ไปเปิดสถานะลองหรือฝั่งซื้อเอาไว้ เพื่อหวังเก็งกำไรตอนราคามันเด้งกลับเนี่ย แต่ตัวเองดันไม่ได้มีคลังน้ำมันหรือโรงกลั่นรองรับ เริ่มเกิดความตื่นตระหนกอย่างหนักเลย เพราะกฎของสัญญาฟิวเจอร์สคือ ถ้าถือสัญญาจนหมดอายุ จะต้องรับมอบน้ำมันดิบจริงๆค่ะ ใช่ครับ ซึ่งแบบเราคงไม่สามารถบอกให้เขาส่งน้ำมันเป็นแสนๆบาร์เรลไปเททิ้งที่สนามหญ้าหน้าบ้านได้แน่ๆถูกไหมครับ ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนการเล่นเก้าอี้ดนตรีเลยค่ะ แต่เก้าอี้เนี่ยคือถังเก็บน้ำมันที่เคอร์ชิงพอเสียงเพลงกำลังจะหยุด ซึ่งก็คือวันหมดอายุสัญญา ทุกคนก็พบว่าเก้าอี้มันโดนจองเต็มหมดแล้วค่ะ โหฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วตลาดตอบสนองยังไงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาวะเทขายตื่นตระหนกทางสภาพคล่องอย่างรุนแรงค่ะ ผู้เล่นในตลาดต่างยอมเทขายสัญญาทิ้งในทุกระดับราคา เพื่อหลีกเลี่ยงภาระการรับมอบน้ำมันทางกายภาพที่พวกเขาไม่มีที่เก็บ มันคือการหนีตายชัดๆเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ การเร่งระบายสัญญาในภาวะที่ไม่มีใครยอมเป็นผู้ซื้อเลยเนี่ย ดันให้ราคาสัญญาดิ่งลงลึกทะลุศูนย์ไปสู่จุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์ที่ระดับ
ลบ 37.63 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยค่ะ ติดลบเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ในพริบตานั้นน้ำมันดิบซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าทองคำสีดำได้กลายเป็นเสมือนขยะพิษ ที่คนยอมควักเงินจ่ายออกจากกระเป๋าเกือบ 40 ดอลลาร์เพียงเพื่อจ้างให้คนอื่นมาเอามันออกไปให้พ้นตัวค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การเงินโลกไปเลยจริง ๆ ครับ อือหือ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆจากรายงานของ CME Group ที่เรารวบรวมมาครับ นั่นคือทำไมเหตุการณ์ราคาน้ำมันติดลบที่รุนแรงระดับช็อกโลกขนาดนี้เนี่ยถึงเกิดขึ้นเฉพาะกับน้ำมันดิบฝั่งอเมริกาอย่าง WTI แต่กลับไม่เกิดกับน้ำมันดิบฝั่งยุโรปอย่าง Brent แบบติดลบลึกๆ ทั้งที่เจอวิกฤตโควิดและเผชิญความต้องการหดตัวในช่วงเวลาเดียวกันแท้ๆครับ น้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมีโครงสร้างจุดส่งมอบที่ยืดหยุ่นทางทะเล หรือที่เรียกว่าซีโบนค่ะ อ๋อ หมายความว่ายังไงครับ ยืดหยุ่นทางทะเล ก็คือการกักเก็บหรือการส่งมอบน้ำมันเบรนท์สามารถใช้เรือบรรทุกน้ำมันที่ลอยลำอยู่ในทะเลเหนือได้ค่ะ และถ้าตรงนั้นล้นเนี่ยก็สามารถสั่งให้เรือเดินสมุทรเคลื่อนย้ายไปส่งยังภูมิภาคอื่นทั่วโลกที่มีคลังรองรับได้ง่ายกว่ามาก ในขณะที่ WTI ของอเมริกา มันถูกล็อกให้ต้องส่งมอบผ่านทางท่อส่งน้ำมัน ที่ไปกระจุกตัวอยู่ตรงจุดศูนย์กลางแผ่นดิน อย่างเมืองคุชชิงเท่านั้นใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะคูชิงมันอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินหรือแลนด์ล็อกนะคะ เมื่อคลังที่นั่นเต็มน้ำมันก็หาทางออกไปไหนไม่ได้ ความยืดหยุ่นทางกายภาพที่ต่างกันลิบลับนี้เนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากเลยค่ะว่าในโลกของการลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ขีดจำกัดทางกายภาพในโลกความจริง มีความสำคัญและทรงพลังเหนือกว่ากลไกทางการเงินบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เสมอค่ะ ฟังดูแล้วมันฝันร้ายเลยนะครับ จากหายนะของนักเก็งกำไรที่ต้องจ่ายเงินจ้างคนมาทิ้งน้ำมันเนี่ย เราจะนำบทเรียนนี้มาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนทั่วไปที่ลงทุนผ่านกองทุน ETF สินค้าโภคภัณฑ์ เราจะนำแนวคิดเรื่องการเผื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety มาปรับใช้เพื่อไม่ให้พอร์ตของผู้ฟังทุกท่าน ต้องเดินหลงทางไปติดดอยในยามที่ตลาดผันผวนเหวี่ยงลึกได้อย่างไรครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนรายย่อยมักจะมองข้ามนะคะ คือการทำความเข้าใจกลไกที่เรียกว่า negative roll yield ค่ะ negative roll yield เหรอครับ มันคืออะไรครับ คือเวลาที่นักลงทุนไปซื้อกองทุนประเภท ETF สินค้าโภคภัณฑ์ เช่นกองทุนน้ำมันเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่ากองทุนเหล่านี้ไม่ได้เอาเงินคุณไปซื้อน้ำมันดิบมาใส่ถังเก็บไว้จริงๆนะคะ อ้าว แล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรครับ พวกเขาเอาเงินไปลงทุนผ่านสัญญาฟิวเจอร์สบนกระดานค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าตลาดอยู่ในสภาวะคอนแคนโกที่ราคาฟิวเจอร์ในอนาคตมันแพงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ กองทุน ETF ที่ถือสัญญาฟิวเจอร์ก็ควรจะกำไรมหาศาลสิครับทำไมนักลงทุนรายย่อยถึงขาดทุนยับเยินได้ล่ะครับ นี่แหละค่ะ คือหลุมพรางที่ซ่อนอยู่ เพราะสัญญาฟิวเจอร์สมันมีวันหมดอายุค่ะ อ๋อ หมดอายุ ใช่ค่ะ กองทุน ETF ไม่สามารถถือสัญญาเดิมไปได้เรื่อยๆ เมื่อสัญญาของเดือนนี้ใกล้จะหมดอายุลง กองทุนจะถูกบังคับให้ต้องทำการโรลหรือต่ออายุสัญญาค่ะ กลไกมันทำยังไงครับ กลไกก็คือ พวกเขาต้องขายสัญญาเดือนใกล้ที่ราคาถูกมากๆ แล้วเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปซื้อสัญญาของเดือนถัดไปที่มีราคาแพงกว่าค่ะ โอ้โห เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับว่าเราถูกบังคับให้ต้องเอารถยนต์มือสองราคาตก ไปเทิร์นซื้อรถป้ายแดงราคาเต็มในทุกๆ เดือนเลยใช่ไหมครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ยิ่งตลาดอยู่ในภาวะคอนแทงโกลากยาวเท่าไหร่ การถูกบังคับให้ซื้อแพงขายถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ก็จะยิ่งสร้างผลขาดทุนสะสมที่กัดกินเงินต้นของเราไปอย่างเงียบๆเลยค่ะ น่ากลัวมากครับ ต้นทุนแฝงแบบนี้ ใช่ค่ะ กระบวนการนี้แหละที่เรียกว่า negative roll yield ดังนั้นเนี่ยการสร้าง margin of safety สำหรับนักลงทุนทั่วไปก็คือการทำความเข้าใจโครงสร้างตลาดฟิวเจอร์สอย่างถ่องแท้ค่ะ ก็คือต้องดูให้ออกว่าตลาดอยู่ช่วงไหนใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เราต้องมองให้ออกว่าตลาดอยู่ในสภาวะ backwardation หรือ contango ไม่ประเมินขีดจำกัดทางโครงสร้างพื้นฐานกายภาพต่ำเกินไป แล้วก็มีการจัดสรรหน้าตักที่พร้อมรับมือกับสภาวะสภาพคล่องเหือดหายโดยไม่ตื่นตระหนกค่ะ เราต้องมองข้ามตัวเลขผลตอบแทนในอดีตที่สวยหรู และวิเคราะห์ให้เห็นถึงต้นทุนแฝงที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างราคาเสมอค่ะ เป็นข้อคิดที่ล้ำค่าและก็นำไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ ก่อนที่เราจะสรุปประเด็นทั้งหมดในวันนี้เนี่ย หลังจากที่เราได้ชำแหละพิมพ์เขียวมหากาพย์น้ำมันคอนแทงโกปะทะตรกะการเก็งกำไรบนเรือขนส่งลอยน้ำไปอย่างหมดเปลือกแล้ว ค่ะ ทุกท่านคิดว่ากลยุทธ์การล็อกกำไรส่วนต่างแบบนี้เนี่ยเป็นโอกาสทองที่คุ้มค่าเงินต้น หรือว่าเป็นกับดักความเสี่ยงเชิงโครงสร้างทางกายภาพที่น่ากลัวที่สุดในโลกการลงทุนครับคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปหรือช่องทางที่รับฟังได้เลยนะครับ รออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกของเราในวันนี้
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราได้เห็นถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจโครงสร้างตลาด ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มันเป็นเพียงตรรกะการถือครองในสมการคณิตศาสตร์ไปจนถึงการที่สถาบันการเงินเนี่ยพลิกแพลงเนรมิตเรือยักษ์หลายร้อยลำให้กลายเป็นคลังสินค้าลอยลำระดับโลก เพื่อเสกกำไรเข้ากระเป๋า ใช่ค่ะ และท้ายที่สุดก็คือจุดจบที่เจ็บปวด แล้วก็สร้างรอยแผลเป็นในประวัติศาสตร์ เมื่อคลังสินค้าทางกายภาพไม่อาจรองรับแรงเก็งกำไรที่เกินขอบเขตของตลาดการเงินได้ จนนำไปสู่ราคาน้ำมันติดลบครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นำไปสู่คำถามสำคัญเชิงโครงสร้างนะคะ ว่าบทเรียนจากอดีตจะเตือนอนาคตของเราได้อย่างไร เราขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่ต่อยอดจากบทวิเคราะห์นี้ค่ะอายภาพอย่างคลังน้ำมันเต็ม สามารถฉุดรั้งให้ราคาน้ำมันดิ่งลงจนติดลบทะลุจอได้เนี่ยลองจินตนาการถึงอนาคตที่โลกของเรากำลังพึ่งพาสินค้าโภคภัณฑ์ที่กักเก็บได้ยากยิ่งกว่าน้ำมันหลายเท่าตัวดูสิคะ เช่นอะไรบ้างครับ อย่างพลังงานไฟฟ้าหรือก๊าซธรรมชาติในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานหรือ energy transition ค่ะ โอ้ น่าคิดมากครับ เพราะไฟฟ้าเนี่ยเราเอาไปใส่เรือลอยลำทิ้งไว้กลางทะเลแบบน้ำมันไม่ได้แน่ๆ ถูกต้องค่ะ หากวันหนึ่งในอนาคต ระบบโครงข่ายกักเก็บแบตเตอรี่หรือ grid storage เกิดเต็มพิกัดจนรับกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบไม่ได้อีกต่อไป ในขณะที่พลังงานแสงอาทิตย์หรือลมยังผลิตไฟล้นเกินเนี่ย โห ภาพปี 2020 ลอยมาเลยครับ ใช่ไหมคะ เราอาจจะได้เห็นวิกฤตราคาพลังงานติดลบที่รุนแรง รวดเร็วและผันผวนยิ่งกว่ามหากาพย์น้ำมันที่เมืองคัตชิงในครั้งนี้หรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่เชิงโครงสร้าง ที่ผู้ฟังทุกท่านต้องลองไปคบคิด และจับตาดูการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกกันต่อไปค่ะ เป็นการปิดท้ายที่แบบเปิดมุมมองสู่อนาคตได้อย่างทรงพลัง แล้วก็น่าติดตามมากครับ การลงทุนเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของการคาดเดาทิศทางราคาเท่านั้น แต่คือการเข้าใจโครงสร้างของโลกกายภาพที่เราอาศัยอยู่อย่างลึกซึ้งครับ ใช่แล้วค่ะ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้มุมมองใหม่ๆ ไปปรับใช้กับหน้าตักการลงทุนของตนเองให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลอันเข้มข้นในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน